U.S. Marines, the Basic School, 3rd Battalion, 1st Marine Regiment, 1st Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐโรงเรียนพื้นฐานนาวิกโยธินและกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่1กองพลนาวิกโยธินที่1ดำเนินการฝึกในส่วนของการรบแบบประลองยุทธของการแข่งขันหมู่ปืนเล็กประจำปี Rifle Squad Competition ณ ฐานทัพนาวิกโยธิน Quantico รัฐเวอร์จิเนีย 13 พฤษภาคม 2025 Force on Force การฝึกประลองยุทธเป็นวิธีการฝึกที่สมจริงโดยให้ผู้เข้ารับการฝึกมีส่วนร่วมในสถานการณ์จำลองที่ใช้กำลังต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามที่มีความคิดสามารถเคลื่อนไหวและตอบโต้ได้จริงระหว่างกำลังพลทั้งสองฝ่าย The Basic School ทำหน้าที่เป็นกองกำลังฝ่ายตรงข้าม adversarial force เพื่อจำลองการต่อสู้และทำการโจมตีกำลังพลของนาวิกโยธินจากกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่2กองพลนาวิกโยธินที่2และชุดรบชายฝั่งที่3 3rd Littoral Combat Team กรมนาวิกโยธินชายฝั่งที่3กองพลนาวิกโยธินที่3การแข่งขัน Marine Corps Rifle Squad Competition การแข่งขันหมู่ปืนเล็กนาวิกโยธินเป็นการแข่งขันประจำปีที่จำลองสภาวะการรบ Simulated Combat Conditions เพื่อทดสอบผู้เข้าแข่งขันด้วยสถานการณ์ที่ซับซ้อนและสมจริงที่หลากหลายโดยมีเป้าหมายเพื่อตัดสินว่าหมู่ปืนเล็กนาวิกโยธินหน่วยใดที่สามารถแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการรบและความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด Corporal Christian Lincoln Rifleman ชาวเมืองยองเกอร์สนิวยอร์กทำการเคลื่อนที่เข้าปะทะกับกำลังฆ่าศึกจำลอง U.S. Marine Corps Instructors ผู้ฝึกปฏิบัติหรือครูฝึกจาก The Basic School ทำการลาดตระเวนในฐานะกำลังฆ่าศึกจำลอง Simulated Enemy Force Corporal Gabriel Ramos Rifleman ชาวเมือง Summerville South Carolina ทำการตรึงกำลังจัดกำลังเฝ้าระวังป้องกันและดำเนินกลยุทธ์เคลื่อนที่เข้าหาฆ่าศึกจำลอง Corporal Lorenzo Franco Bogdanov Rifleman ชาวเมือง McMinnville Oregon ให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้บาดเจ็บจำลองโดยผู้รับบทบาทคือ Sergeant Jackson Bradford Rifleman ชาวเมือง Ocean City Maryland Sergeant Nicholas Campton Squad Leader ผู้บังคับหมู่ชุดรบชายฝั่งที่3ชาวเมือง Bonners Ferry Idaho Corporal Lorenzo Franco Bogdanov ทำการเคลื่อนที่เข้าโจมตีกำลังฝ่ายตรงข้ามจำลอง Corporal Josiah Prince Rifleman ชาวเมือง Coopersville Michigan ทำการบรรจุกระสุนใหม่ให้ปืนเล็กยาวอัตโนมัติทหารราบ M27 Infantry Automatic Rifle ในระหว่างการแข่งขันหมู่ปืนเล็ก Marine Corps Combat Service Support Schools U.S. Marine Corps Video by Corporal Memphis Pitts Lance Corporal Paul Calogaris Lance Corporal Joaquin Greaves Sergeant Ryan Ulibarri Photo by Corporal Zachariah Ferraro เรียบเรียงและแปลโดย Wannalee Hunter ระบบยิงจำลองการรบแบบสมจริงสำหรับการฝึกนาวิกโยธินสหรัฐอาจจะได้สัมผัสประสบการณ์การยิงและผลกระทบที่สมจริงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเหล่าทัพอื่นพันธมิตรหรือนาวิกโยธินด้วยกันเองในการฝึกจำลองการรบ Force on Force Training เมื่อเร็วๆนี้หน่วยบัญชาการระบบนาวิกโยธิน Marine Corps System Command ได้ประกาศการมอบสัญญาให้กับบริษัท SAP สำหรับโครงการระบบฝึกจำลองการรบยุคหน้า Force on Force Training System Next หรือ FOFTS Next ระบบจะช่วยให้นาวิกโยธินสามารถเลิกใช้ระบบอาวุธเลเซอร์ที่มีความแม่นยำกึ่งหนึ่งมานานหลายทศวรรษซึ่งมักจะถูกหลบหลีกได้ง่ายๆเพียงแค่ยืนอยู่หลังพุ่มไม้ที่มีใบไม้หนาและไม่สามารถจำลองวิถีกระสุนการตกของกระสุนประสบการณ์การยิงหรือผลกระทบต่อเป้าหมายที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการฝึกภาคสนามได้ปัจจุบันนาวิกโยธินวางแผนที่จะจัดซื้อระบบนี้16ชุดและจะนำไปติดตั้งใช้ระหว่างปี 2023 ถึง 2026 ที่ฐานทัพหลักทั้งหมดได้แก่ Camp Pendleton แคลิฟอร์เนีย Camp Lejeune North Carolina ฐานทัพนาวิกโยธิน Quantico เวอร์จิเนียญี่ปุ่นและกวมแต่ชุดแรกน่าจะถูกส่งไปยังศูนย์กลางการฝึกการรบภาคพื้นดินของ
นาวิกโยธินนั่นคือศูนย์การรบทางอากาศและภาคพื้นดินนาวิกโยธิน Marine Corps Air Ground Combat Center 29 Palms California ชุดอุปกรณ์แต่ละชุดสามารถรองรับกำลังพลระดับกองพันที่ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันได้แม้ว่าในช่วงแรกจะเน้นการใช้งานในระดับหมวดและกองร้อยแต่ระบบนี้ก็มีความสามารถรองรับได้ทั้งกองพันซอฟต์แวร์ปัจจุบันมุ่งเน้นไปที่อาวุธประจำกายที่มีอยู่แล้วแต่ผู้พัฒนาก็สามารถสร้างวิธีการจำลองระบบในอนาคตได้เช่นอาวุธรบยุคหน้า Next Generation Combat Weapon และแม้แต่ยุทโธปกรณ์สนับสนุนอื่นๆเช่นปืนครกกระสุนบังคับทิศทาง Loitering Munitions ปืนใหญ่ระเบิดมือและอื่นๆอีกมากมายระบบใหม่นี้ยังช่วยให้สามารถจำลองการเล็งเป้าหมายแบบเดียวกับในสถานการณ์จริงได้และอาวุธจะแสดงวิถีกระสุนตกและคุณลักษณะอื่นๆของการยิงกระสุนจริงผมคิดว่านี่จะปฏิวัติวิธีการฝึกจำลองการรบของเราพันเอกลุยส์ลาร่าผู้จัดการโครงการระบบฝึกของหน่วยบัญชาการระบบนาวิกโยธินให้สัมภาษณ์กับ Marine Corps Times เป็นเวลาหลายทศวรรษที่นาวิกโยธินและทหารบกใช้ระบบการยิงด้วยเลเซอร์แบบบูรณาการหลายระบบหรือ MICE Multiple Integrated Laser Engagement System ซึ่งเป็นระบบดั้งเดิมซึ่งแม้จะล้ำสมัยในยุคนั้นแต่ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 ระบบนี้ไม่มีความแม่นยำในการยิงหรือปัจจัยที่สมจริงเพียงพอซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการฝึกทักษะการยิงกลยุทธ์การเคลื่อนที่และการปฏิบัติที่ดีการอัปเกรดต่อมาได้แก่ระบบจำลองการรบทางยุทธวิธีที่มีการบันทึกข้อมูลหรือ ITESS Instrument Tactical Engagement Simulation System เป็นชื่อของอุปกรณ์การฝึกทางทหารที่ใช้เลเซอร์ในยุคต่อมาแม้จะมีความแม่นยำมากขึ้นแต่ ITESS ก็ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายของนาวิกโยธินในเรื่องความสมจริงกับสถานการณ์จริงแม้แต่เรื่องง่ายๆอย่างความเร็วก็มีความสำคัญเลเซอร์ที่ยิงจาก ITESS หรือ MICE จะกระทบเป้าหมายทันทีแต่ในการยิงอาวุธปืนจริงจะมีความล่าช้าสั้นๆแต่สำคัญมากคุณสมบัติเพิ่มเติมสำหรับ FOF-TS Next คือนาฬิกาข้อมือแบบสัมผัสที่จะคอยตรวจสอบว่ามีกระสุนยิงตรงหรือยิงวิถีโค้งพุ่งเข้ามาหาผู้ใช้หรือไม่พันเอกราล่ากล่าวจากมุมมองของการบังคับบัญชาและการควบคุมระบบ FOF-TS Next ยังช่วยให้ผู้บังคับบัญชาและผู้สังเกตการเห็นภาพที่ชัดเจนว่านาวิกโยธินกำลังทำอะไรในการทดสอบระบบสามารถติดตามปากกระบอกปืนของนาวิกโยธินที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นไปตามชั้นต่างๆของอาคารในพื้นที่ฝึกการรบในเมืองได้ระบบมีการบันทึกข้อมูลซึ่งช่วยให้สามารถทำการสรุปหลังการปฏิบัติ After Action Reviews ซึ่งหน่วยต่างๆสามารถนำกลับไปจากสถานที่ฝึกเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพได้พันเอกลาร่ากล่าวและนาวิกโยธินก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าระบบนี้แตกต่างออกไปเขายกตัวอย่างหมวดนาวิกโยธินที่กำลังทดสอบระบบที่สนามทดสอบ Aberdeen Proving Ground รัฐแมริแลนด์หมวดนั้นมีชุดยิงอยู่ในอาคารพยายามข้ามพื้นที่อันตรายด้วยระบบ MICE หรือ ITESS แบบเก่าพวกเขารู้ระยะและประสิทธิภาพของสิ่งที่พวกเขาเผชิญอยู่และข้ามไปทางที่ไม่ควรข้ามภายใน5 นาที175ของหมวดเสียชีวิตพันเอกราล่ากล่าวพวกเขาต้องจัดกำลังใหม่และลองอีกครั้งมันทำให้พวกเขาต้องพูดว่าเอาจริงดิเราจะต้องทำสิ่งนี้ให้ถูกวิธีปัจจุบันกองทัพบกกำลังพัฒนาระบบขยายการมองเห็นแบบบูรณาการหรือ IVAS Integrated Visual Augmentation System ซึ่งเป็นแว่นตาอเนกประสงค์ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถแสดงข้อมูลหลายแหล่งและยังใช้ซอฟต์แวร์การจับเป้าหมายอย่างรวดเร็วที่เชื่อมโยงแบบไร้สายกับกล้องบนอาวุธของพวกเขาการเชื่อมโยงนั้นช่วยให้ผู้ใช้เห็นมุมมองได้หลายแบบทั้งภาพซ้อนภาพกับกล้องเล็งของอาวุธมุมมองเต็มรูปแบบเหมือนกล้องมองกลางคืนมาตรฐานและมุมมองจากกล้องเล็งของอาวุธเหมือนการมองผ่านกล้องส่องพันเอกลาร่ากล่าวว่านาวิกโยธินมีความสอดคล้องอย่างใกล้ชิดกับงาน IVAS แว่นตาอัจฉริยะ headset ที่ใช้เทคโนโลยีความเป็นจริงผสม Mixed Reality ของกองทัพบกและมองว่าระบบนี้เป็นส่วนเสริมสำหรับการฝึกซึ่งช่วยให้ผู้ยิงสามารถเชื่อมต่อทั้ง2ระบบเข้าด้วยกันในสถานการณ์และการพัฒนาในอนาคตได้พันเอกลาร่ากล่าวว่านาวิกโยธินได้ทำการทดลองและทดสอบระบบในหลายกิจกรรมตลอดช่วงปีที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงกำลังพลระดับหมวดจากโรงเรียน The Basic School จาก Quantico กิจกรรมแยกต่างหากตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2020 ได้ทำงานร่วมกับกองพันที่ 2 กรมนาวิกโยธินที่ 2 และกองพันที่ 3 กรมนาวิกโยธินที่ 6 จากแคมป์เลอร์จูน North Carolina ซึ่งแต่ละกองพันได้จัดหากองร้อยทหารราบสำหรับการฝึกจำลองการรบ
เดิมการทดลองมีกำหนดเริ่มในมีนาคม 2020 แต่ต้องล่าช้าออกไปเนื่องจากการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ทั่วโลกพันเอกลาร่ากล่าวขั้นตอนต่อไปรวมถึงความเป็นไปได้ในการมอบสัญญาสำหรับสภาพแวดล้อมเสมือนจริงจำลองสร้างขึ้น Live Virtual Construct Environment ที่สามารถเชื่อมโยงการจำลองต่างๆเช่นความเป็นจริงเสมือน Virtual Reality เข้ากับระบบฝึกจำลองการรบได้สัญญานั้นอาจได้รับการอนุมัติภายในสิ้นปี 2021Hey, Palmer, I'm cut! Contact right! Swing right! Marine, you're 2 o'clock! Reloading! Hey, they're maneuvering right! Watch out! Holy smoke, bro. Hey, one pushing up on the left! One pushing up on the left! Hey, I got one! 50 meters! 50 meters, 12 o'clock in the bush! Hey, get online! Let's move!
6 o'clock! Pushing up. Move. Moving. Bang, bang. Hey, come back, I know you. Good to go, good to go. Hey, Fergal. Keep people. I got him. Good to go. Hey, Captain. Yeah. Now you're good there. Hey, split up your team. 3 lines, prone, base of fire, and we'll sweep right side. Great time. Yeah. Hold. Okay, clear. We'll wait. Refuse! 71 for the rifles! You got it. Alright. Let's listen to this. Here, hang on. Listen to this.
Finish your left. Negative. Hey, keep driving forward. Trevor! Look, 1 o'clock! Everyone to your 1! Hey, bro! I'm pushing out left! Hey, left side hold. You guys suppress. Brown, move forward. You're going to reassess. Just get sealed, okay? And I want you to reassess the radio pulses and do an ask to